รู้อย่างเดียวไม่รู้เรื่องตัวเองหัวหน้ารู้โทษทีพร้อมเอาคนแก่มาดีของไม่หลุดครับร้องถูกไหมครับข้าวน้ำดีนายกสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีจ้ากินข้าวยังครับเดี๋ยวเข้ามานะเดี๋ยวตั้งโรงครัวเดี๋ยวมารับจ้านะไก่คนเดี๋ยวรับนึงนะรับเป็นแก่เดี๋ยวข้าวให้รับนึงสวัสดีจ้าอยู่ตั้งนานว่าใครแหมจำยายไม่ได้เลยเหรอก็ใส่เมสโมดขึ้นมาลูกนี่น่ารักด้วยหลับสบายนะครับไม่รู้นะครับน้ำท่วมพักไหนผมก็พูดนะน้ำเยอะตามที่คุณเด็กนะเพราะว่าน้ำมันไม่มีที่นอนแล้วไงคนให้ออกมาก่อนครับใหญ่นะเบสเดี๋ยวมารับบ้าน